สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องคุณพระเป็นที่พึ่งเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสปฏิบัติธรรมให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชรตั้งใจบริกรรมคำว่าพุทโธในดวงใจการปฏิบัติบูชาในทางพุทธศาสนานี้เป็นการรวบรวมให้จิตใจมาสงบตั้งมั่นไม่ให้ใจฟุ้งซ่านไปที่อื่นตามธรรมดาแล้วจิตใจคนเหล่านี้มันรับอารมณ์ทั้งห้าทั้งหกอยู่ตลอดเวลาทีนี้ถ้าปล่อยให้ไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาภายในจิตนั้นก็ไม่มีที่สงบระงับได้พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนไว้ว่าให้นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ให้จิตใจท้อถอยความจริงก็คือว่าทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็ให้ภาวนาทางนั้นแล้วพระองค์ยังย่นย่อเข้าไปอีกว่าให้นึกถึงความตายภาวนาถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกแม้เราตถาคตเองก็ไม่ได้ประมาทไม่ได้หลงไม่ได้ลืมมรณะภัยคือความตายนี้พระพุทธเจ้าท่านนึกได้ว่ายังไงเสียพระองค์ก็ต้องโลกประขันต้องแตกดับทุกลมหายใจเข้าออกชีวิตของคนเรานั้นแม้เราจะนั่งนอนยืนเดินอยู่ในที่เก่าที่ใดก็ตามแต่ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ที่เก่ามันไหลลงไปเรื่อยเหมือนกับกระแสน้ำเราทุกคนคงได้เห็นน้ำไหลไม่ว่าแม่น้ำใหญ่น้ำห้วยน้ำเล็กน้ำอะไรก็ตามมันมีแก่กระแสน้ำน่ะมันไหลไปสู่ที่ต่ำแม้ที่ท่าหน้าถ้ำผาปล่องเหล่านี้ถ้าเราข้ามสะพานไปจะเห็นน้ำไหลอยู่ไม่ขาดกระแสน้ำน่ะมันไหลไปไม่หยุดไม่หย่อนชีวิตของคนเราตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณคือมาเกิดในชาตินี้มันไม่ได้อยู่มันเลื่อนไหลไปอยู่เหมือนเราเห็นกระแสน้ำมันไหลลงไปสู่ที่ต่ำชีวิตของคนเราเมื่อเกิดมาแล้วมันมีความเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปมันมีเจริญขึ้นเหมือนกับว่ามันไม่เสื่อมแต่จริงๆแล้วก็เจริญขึ้นมันก็เสื่อมไปแก่ชราไปเจ็บไข้ได้ป่วยไปเมื่อยังไม่ถึงวาระแห่งความตายก็อยู่ไปทำการทำงานไปแต่ชีวิตของคนเรามันไหลไปที่ต่ำอยู่ทุกเวลาดังนั้นอย่าได้ประมาทคำว่าไม่ประมาทไม่ให้ประมาทนั่นคือให้ตั้งใจภาวนาอยู่ทุกเวลาไม่มีทางใดดีเท่ากับ
ทานศีลภาวนาที่เราบำเพ็ญมาแล้วนี่แหละโดยเฉพาะคือว่าจิตใจให้มั่นคงในคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ว่าเราจะไปสู่ในสารทิศใดๆก็ตามพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเป็นสรณะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทุกอย่างทุกประการแม้เราจะไปในที่มีภัยอันตรายถ้าเราระลึกอยู่ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาคุณงามความดีทานศีลภาวนาเป็นที่พึ่งระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่บุญกุศลอันนี้แล้วว่าช่วยบันดลบันดาลให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติอย่างคนบางคนไปก็ลดความลดอะไรเกิดเสียหายจนล้มตายไปก็เยอะแยะนับไม่ถ้วนคือว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็ไม่มีคุณพระติดตามอยู่ภายในจิตโบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงให้ระลึกเอาคุณพระเป็นที่พึ่งนอกจากคุณพระเป็นที่พึ่งแล้วเพื่อความปลอดภัยโบราณสมัยเก่าๆสมัยกรุงสุโขทัยแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วท่านเห็นคุณค่าในการเครื่องรางของขลังเพื่อช่วยชีวิตเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาแตกดับก็ให้มันแคล้วคลาดจากภัยนั้นไปเพราะว่าอุปัฏฐวเหตุที่สุดวิสัยเหตุที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นไปได้ถ้าเรามีเครื่องรางของขลังติดตัวไว้เมื่อภัยอันตรายมาถึงเมื่อยังไม่ถึงเวลามันก็แคล้วคลาดไปได้ คนสมัยเก่าโบราณท่านจึงกล้าเสียสละหาทองคำมาหล่อเป็นรูปพระเล็กๆน้อยๆไว้ให้คนรุ่นหลังใส่ไหใส่หม้อใส่องค์ไว้แล้วก็ไปเอาบรรจุไว้ในพระธาตุพระเจดีย์ในที่ต่างๆเพื่อมนุษย์รุ่นหลัง100 ปีหลาย100 ปีเขาจะได้เอาไปป้องกันตัวอันนี้เป็นธรรมเนียมมาแต่เก่าก่อนแล้วสิ่งเหล่านี้ก็คือว่ามันไปจากสมาธิภาวนาที่เราภาวนาอยู่นี่แหละแต่ว่าคนเรานั้นมันไม่ค่อยรู้จักใช้แต่เมื่อใช้ถูกใช้เหมาะกาลเทศะก็เกิดประโยชน์ขึ้นมาได้อย่างนิทานหลวงปู่แหวนตาข้างหนึ่งของท่านนั่นเสียมานานแล้วแต่ไม่ใช่เสียตาแตกมันมืดมีไอ้ยังบังอยู่ข้างในมองไม่เห็นทีนี้พอมาปีนี้ท่านมาคิดได้ว่ามันจะมีอะไรปิดบังอยู่ก็เลยมาใช้วิธีภาวนาเพ่งให้จิตใจสบายแล้วก็เพ่งมาที่ลูกตาที่มันมืดแล้วก็กำหนดเป็นภาพในจิตใจของท่านนั่นแหละคล้ายๆกับว่ามันมืดที่ไหนก็เอามือเอากระแสใจเพ่งพัดออกไปลองทำดูท่านก็บอกเคยทำมาทำดูเรียกว่าเช็ดถูเหมือนเราเช็ดกระจกเช็ดแก้วให้สะอาดเพ่งในจิตแล้วก็ทำอย่างนั้นตาที่มืดนะมันเลยแจ้งสว่างได้นี่ก็มันเป็นพลังจิตใจคนเรานั่นแหละเหมือนกับเครื่องรางของขลังอะไรที่มันป้องกันภัยพิบัติตามันมืดแล้วแต่ไม่ใช่มืดชนิดที่ว่าตาแตกมืด
อันนี้ตาดีอยู่แต่มันมีสิ่งบังจนหมอแผนปัจจุบันเขาก็บอกอาจารย์หนูว่าตาที่มันคือเพิ่นผ่าข้างหนึ่งแล้วหายแล้วแจ้งแล้วข้างหนึ่งมันมืดหมอเขาก็ว่าอันนั้นผ่าไม่ได้เพราะเลนส์มันทางในมันเสียแล้วหมอสันนิษฐานไปอย่างนั้นถึงผ่าก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เลยไม่ผ่าทีนี้เมื่อท่านมาทำในจิตแบบนั้นเช็ดลูกตาด้วยกำลังจิตใจมันก็เลยหายมืดไปมันเป็นไปได้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ก็เกี่ยวกับพลังจิตพลังจิตพลังใจนี่แหละพลังการทำคุณงามความดีทานศีลภาวนาในทางที่ดีมันมีพลังบุญพลังบุญกับพลังบาปกับคนเราทำทางนั้นถ้าคนใดทำบาปมากไม่ว่าอะไรละบาปทางกายก็ทำบาปทางวาจาก็พูดบาปทางจิตก็คิดเมื่อบาปอย่างนี้มีอยู่มันก็มีแต่จะให้ความทุกข์ความเดือดร้อนเมื่อมันเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนมาแล้วก็อยากให้มันหายว่าไม่มันเป็นมันมีแต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่การกระทำของคนเราเมื่อเราเห็นว่าบาปมันเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนความไม่ดีไม่งามมันพาให้เกิดความทุกข์ความยากลำบากลำคาญก็ให้พากันละการทำบาปให้ทำดีแทนเมื่อทำดีแทนไม่ว่าดีภายนอกดีภายในทำไปมากน้อยตามกำลังที่จะทำได้ผลที่สุดความดีที่เราทำนั่นแหละให้ชื่อว่าทานศีลภาวนาบารมี10บารมี30ทัศอย่างพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมาผลที่สุด ก็พาให้กายวาจาจิตของคนเราที่เกิดมาในโลกนี้แหละมีความปลอดภัยทางโลกประขันธ์แล้วก็มีความปลอดภัยทางจิตทางใจทางกิเลสตัณหามานะทิฏฐิภายในด้วยจึงรวมว่าเป็นบุญกุศลอยู่ในตัวอยู่ในใจทุกคนใครบำเพ็ญใครภาวนาใครทำความเพียรละกิเลสได้ออกให้ได้มากเท่าไรให้กิเลสมันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปด้วยการภาวนาพุทโธในใจอันนั้นแล้วมันเป็นพลังจิตใจเป็นพลังคือว่าบุญมันเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์โลกทั้งหลายเมื่อใครมีบุญกุศลไว้ในหัวใจเมื่อมีเหตุภัยที่จะมาเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่รูปขันธ์ร่างกายมันก็มีบุญนั่นแหละมันไปแก้ไขไว้คนมีบุญไปไหนไปถึงไหนก็เหตุภัยต่างๆก็สงบระงับไม่มีถ้าคนบาปไปทางไหนก็ไปเจอแต่สิ่งที่อันมีความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นแหละบางคราวบางสมัยก็เอาชีวิตของตนไปทิ้งในที่อันตรายก็เพราะว่าบาปที่เขาทำไว้การทำบาปนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าอย่าไปทำให้ทำบุญเมื่อทำบุญแล้วบุญมันรักษาให้มีความสุขกายสบายใจรักษาไม่ให้มีเหตุมีภัยต่างๆให้มีแต่สิ่งที่ดีตลอดปลอดภัยทุกอย่างทุกประการเมื่อย่นย่อเข้ามาแล้วบุญกุศลที่ทำมาแล้วก็ดีจะทำไปข้างหน้าก็ตามก็อยู่ที่จิตใจเราภาวนาสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนมองเห็นชีวิตของตัวเองว่ามันลุกล่นใกล้เข้าไปสู่ความแตกความดับด้วยกันทุกคน
ไม่มีใครจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปได้ เพราะโลกเหล่านี้มันไหลไปสู่ที่ต่ำเหมือนกระแสน้ำถ้าเราไม่รีบเร่งทำคุณงามความดีเดี๋ยวนี้เวลานี้เป็นต้นไปจะไม่ทันเราอย่าไปคิดว่าโน่นเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแก่ชราแล้วจึงจะภาวนาเอาอันนี้ไม่ทันการต้องทำไว้ก่อนปฏิบัติไว้ก่อนรักษาไว้ก่อนบำเพ็ญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานไว้ก่อนจิตไม่สงบก็เพียรพยายามทำจิตใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้เมื่อเราคิดว่าทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้มาตรัสรู้แล้วในโลกนี้ทำไมท่านทำได้ท่านปฏิบัติได้ท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนเราก็เป็นมนุษย์เหมือนท่านแล้วมันขาดตกบกพร่องตรงไหนจึงทำไม่ได้อันนี้มันก็อยู่ที่จิตใจของเรานี่เองเมื่อใจของเราไม่ตั้งใจของเราไม่ภาวนาจิตใจมันก็อ่อนแอท้อแท้กลัวไปหมดทุกอย่างทุกประการเพราะว่าในใจของคนเรากิเลสมารสังขารมารมันโกหกพกลมหลอกลวงให้เราลุ่มหลงมัวเมาติดข้องอยู่ในโลกถ้าเราไม่ปฏิบัติภาวนาแล้วมันมองไม่เห็นคือสิ่งใดในโลกจิตนี้มันก็กำหนดไม่ได้พิจารณาไม่ได้ก็มีแต่ความอยากความดิ้นรนในจิตไม่สงบเสียก่อนมันก็ยากที่จะเป็นไปได้ข้อแรกพระพุทธองค์ท่านจึงให้เอาจิตใจให้มันสงบให้มันตั้งอยู่สงบได้ในใจวิธีพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์จะเอาจิตใจให้สงบตั้งมั่นได้ท่านก็กำหนดลมหายใจเอาลมหายใจเป็นเครื่องนึกเครื่องเจริญลมเข้าไปพระองค์ก็นึกได้ว่านี้เป็นลมเข้าจริงลมผ่านออกไปก็นึกได้ว่านี่เป็นลมผ่านออกไปจนกระทั่งลมยาวลมสั้นลมหยาบลมละเอียดอะไรก็รู้ตลอดลมหายใจนี่ถ้ากำหนดจริงๆมันเอาจนหมดลมหายใจตอนมันหมดลมหายใจผู้ปฏิบัติก็มักจะตกใจว่ามันจะตายความจริงมันไม่ใช่หมดลมหายใจมันเป็นระหว่างจิตกับลมหายใจจิตมันวางลมหายใจก็เหมือนกับว่ามันลมหายใจมันจะหมดความจริงลมหายใจมันเป็นอัตโนมัติไม่ใช่เราหายใจมันปอดมันทำงานของมันเองปอดมันทำงานสูดลมหายใจของมันเข้าออกดูเวลาคนเรานอนหลับมันก็หายใจของมันได้อยู่ฉะนั้นไม่ต้องกลัวตายเหตุแห่งความตายมันมีต่างหากจงพากันตื่นขึ้นลุกขึ้นบำเพ็ญภาวนาอย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในดวงใจไม่ว่าวันใดเดือนใดปีใดก็ตามให้ถือว่าเป็นปีเป็นวันเป็นเดือนที่ภาวนาอย่าออกพรรษาเข้าพรรษาอันใดอันหนึ่งก็ตามอันนั้นเป็นเรื่องสมมุติโลกการปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตใจของเราเนี่ยไม่ต้องเลือกเวลายิ่งถ้าระยะใดมีความเจ็บไข้ได้ป่วยพยาธิโรคาบังเกิดมีขึ้นนั่นแหละให้ถือว่าดีวิเศษความเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนให้ถือว่าเทวทูตเทวดามาบอกว่าท่านอย่าไปนิ่งนอนใจนะความตายมันใกล้เข้ามาที่มันเจ็บนี้มันก็ไม่ใช่อย่างอื่นไกลที่ไหนมันเตรียมจะตายนั่นเองละท่านว่าเป็นทูตเทวดามาบอกเป็นเทวทูตเทวดามาตักมาเตือนให้เราทุกคนรีบเร่งตั้งใจปฏิบัติภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้มันหมดสิ้นไป
เมื่อกิเลสหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วความตายมาถึงเมื่อใดเวลาใดไม่ต้องเสียเวลาจึงไม่ควรนิ่งนอนใจเพราะว่าคนอื่นจะมาเป็นที่พึ่งของเราจริงๆนั้นไม่ค่อยได้ตนเองเป็นที่พึ่งของตัวเองเมื่อใจเราภาวนาอยู่ตั้งใจอยู่ไม่ประมาทจะอยู่ในเพศใดวัยใดไม่สำคัญมันสำคัญที่จิตใจของเราภายในนั่นแหละจิตใจของผู้ใดตั้งมั่นไม่หวั่นไหวมีความสงบตั้งมั่นเห็นแจ้งอยู่ในรูปในนามในกายในจิตในตัวในตนในเราในของเรามันเป็นของเราจริงไหมถ้ากำหนดได้จริงๆมันจะไม่ใช่เป็นของเรามันเป็นธาตุโลกร่างกายนี้ก็เป็นธาตุโลกเมื่อเกิดขึ้นมามันก็อยู่ได้ชั่วระยะการเวลาของอายุคนในยุคนั้นๆมันไม่ใช่ว่าจะเลย100 ปี1,000 ปีไปได้ชีวิตของคนเราสมัยนี้นั้นมันอยู่ในขั้นใต้100 ปีต้องตายแหละอยู่ไม่ได้จิตจะอยากอยู่ก็มันก็อยู่ไม่ได้เพราะร่างกายนี่มันมีชราพยาธิมีมรณะคอยกำกับอยู่ขนาบสองข้างอยู่ใครจะว่าตัวเองจะหลบหลีกได้นะมันได้แต่ความคิดเมื่อถึงความจริงเข้ามามันหลบไม่ได้ไปบนฟ้าก็ตายบนฟ้าไปในบนน้ำก็ตายบนน้ำเดินไปบนพื้นแผ่นดินก็ตายบนพื้นแผ่นดินไปรถไปลาไปอะไรก็ตามเมื่อถึงเวลาแล้วมันต้องแตกดับให้ได้ก่อนเมื่อมันยังไม่แตกไม่ดับนี่แหละจงนึกจงเจริญภาวนาพุทโธในใจของตัวเองให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกเหมือนกับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละท่านว่าไม่ประมาทถ้าเราหลงเราลืมไม่ได้นึกไม่ได้เจริญ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจของคนเราละหลวมว่าไม่เป็นไรเรายังเด็กเด็กก็ตายได้ไม่เป็นไรเรายังหนุ่มหนุ่มก็ตายได้ไม่ใช่ว่ามันแก่ชราไปมาไม่ได้จึงตายทุกคนไปหาไม่ได้เพราะความตายนี่มันมีอยู่ทุกวันเวลาถ้าเราสังเกตดูให้ดีคนทั้งโลกนี่แล้วว่ามันมากมายที่เรานั่งฟังธรรมเรายังไม่ตายคนอื่นเขาตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยจะตายต่อไปก็มีตายมาแล้วในอดีตอย่างนี้ก็มีแล้วเมื่อโลกทั้งโลกเขาตายอย่างนี้ไอ้ตัวเราจะไม่ตายนั้นมันจะมีมาแต่ที่ไหนเป็นไปไม่ได้เมื่อโลกคนทั้งโลกเขาตายกันอยู่อย่างนี้ตัวเราก็ต้องมาถึงไม่วันใดก็วันหนึ่งเราจะต้องตั้งใจตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไปไม่ให้จิตใจเราท้อถอยให้ใจเรามีความหมั่นความขยันขันแข็งในการปฏิบัติบูชาภาวนาทำความเพียรละกิเลสเพราะว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงในตัวในใจของเรานั่นเองเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่จึงได้มาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่ในโลกนี้ทางแก้ก็มีอยู่ที่นี่เท่านั้นแก้ด้วยการปฏิบัติภาวนาลำลึกให้ใจของเราอยู่ในสมาธิภาวนาให้ถือว่าจะอยู่ในเวลานั่งเวลายืนเวลาเดินเวลาใดก็ตามให้เอาใจของเรานั้นให้ได้เมื่อใจของเราสงบระงับตั้งมั่นอยู่ได้ในหัวใจจิตใจก็เย็นสบายพุทโธอยู่ในดวงใจนี่แหละธัมโมสังโฆก็อยู่ที่ดวงใจศีลธรรมกรรมฐานก็อยู่ในใจของเราทุกคนไม่ได้อยู่ในที่อื่นใดที่ไหนเมื่อเราเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนอยู่ในหัวใจของเราอย่างนี้แล้วก็ไม่ควรประมาทตั้งใจ
บำเพ็ญต่อไปเพราะว่าการบำเพ็ญภาวนา อันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนี้มันยังให้จิตใจคนเรามีความสุขมีความเย็นมีความสบายเหตุร้ายไม่มีแต่เหตุแห่งความดีเมื่อบุญกุศลเข้ามารักษากายวาจาจิตของเราอยู่เราทุกคนก็มีความสุขเย็นกายเย็นใจไม่เดือดร้อนวุ่นวายจึงให้พากันตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อถอยก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลังไม่ว่าจะบวชไม่บวชไม่สำคัญมันอยู่ที่ทานศีลภาวนาบารมีที่เราบำเพ็ญมาเมื่อจิตใจนั่นแหละสงบตั้งมั่นเสียก่อนจึงจะเข้าใจในคำว่าพุทธศาสนาถ้าจิตใจเรายังไม่ตั้งมั่นมีความแส่สายลุ่มหลงไปในที่ต่างๆก็ยากที่จะรู้ได้เข้าใจคือว่าจิตใจมันอยู่ภายในใจหลงมันอยู่ภายนอกใจหลงมันพาไปเรียกว่าใจกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในโลกมันพาหาไปทางนอกไม่ได้หาเข้ามาภายในไม่สงบระงับภายในนั้นชื่อว่าไม่รู้เวลาเราภาวนานี้ก็อย่าถือว่าภาวนาได้แต่ในวัดในป่าในถ้ำในเขาแม้เราอยู่บ้านเรือนเคหสถานของเราก็ตามเมื่อเสร็จธุระการงานแล้วก็ให้กราบพระไหว้พระทำวัดสวดมนต์แล้วก็นั่งกรรมฐานภาวนารวมจิตใจของเราให้สงบระงับตั้งมั่นเป็นดวงเดียวอยู่ที่ไหนก็ภาวนาได้รวมใจให้สงบตั้งมั่นคำว่าตั้งมั่นก็คือมาตั้งอยู่ในใจของเราภายในนั่นแหละความจริงจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี้ก็ไม่ใช่หาเอาไม่ได้มันมีอยู่ทุกขณะทุกเวลาตาเห็นรูปที่จะรู้จักว่ารูปคนรูปสัตว์ก็คือจิตใจดวงผู้รู้นั่นเองหูฟังเสียงจะได้ยินเสียงก็ดีหูนั่นมันรับเอาเสียงเข้ามาจิตใจของเราก็จิตผู้รู้อยู่ในตัวในใจอันเดียวกันนั่นแหละกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อันมีอยู่ในจิตในใจก็จิตดวงเดียวนั่นเองจิตใจไม่มีหลายดวงมันมีดวงเดียวแต่ว่ากิเลส1,500ตัณหา108ตามโบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายว่านั่นมันเป็นเรื่องกิเลสคือความไม่สงบจิตใจมันก็มีเต็มโลกนั่นแหละเพราะกิเลสความโกรธเมื่อมันโกรธขึ้นมามันก็เต็มโลกกิเลสความโลภเมื่อมันโลภขึ้นมามันก็เต็มโลกกิเลสความหลงเมื่อมันหลงในจิตในใจมันก็หลงเต็มโลกดังนั้นที่โลกเหล่านี้จึงเป็นที่เกิดที่ตายเกิดในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกถ้าหากว่าทำชั่วไม่ดีทำบาปก็ตกนรกอเวจีมาเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่าดีคือมนุษย์เรารู้จักเปลี่ยนแปลงรู้จักพูดภาษาให้รู้เรื่องกันมนุษย์ปฏิลาโภการเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ท่านว่าเป็นลาภอันประเสริฐไม่มีลาภอันใดประเสริฐอย่างมนุษย์เหล่านี้แหละเป็นศูนย์กลางแห่งการบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีให้แก่กล้าจนไปถึงนิพพานนั้นพระพุทธเจ้าก็สร้างบารมีอยู่ในมนุษย์โลกพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลท่านก็สร้างบุญบารมีอยู่ในมนุษย์โลกนี่แหละเป็นส่วนใหญ่ส่วนสวรรค์ชั้นฟ้าพรหมอันนั้นเป็นที่ไปอยู่ชั่ววางชั่วคราว
เดี๋ยวก็กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีกโลกมนุษย์เหล่านี้มีสัมภาระต่างๆนานาเหตุนั้นเราต้องตั้งใจภาวนาพุทโธรวมจิตใจของเราเข้าไปภายในอันโลกมนุษย์นี้ถ้าเรามองในแง่หลงก็ว่าเป็นความสุขความสบายถ้ามองในแง่รู้ก็คือว่ามนุษย์โลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์ในโลกมนุษย์นี้เต็มไปด้วยทุกข์ชาติความเกิดเป็นทุกข์ดูเมื่อเกิดมาแล้วทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมันก็มารวมอยู่ที่ตัวเราทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วความหมายของจิตใจว่าจะมาเอาความสุขแต่เมื่อเกิดมาแล้วความทุกข์มันเต็มไปหมดเมื่อยังเด็กยังเล็กยังไม่ได้รับภาระกิจกรรมการงานก็ว่ามีความสุขเมื่อถึงวัยแก่วัยชราเป็นคนใหญ่ไม่สูงแล้วมันไม่ใช่สุขแล้วมันมีแต่เรื่องทุกข์กายทุกข์ใจก็พอแรงแล้วก็ทุกข์ออกไปภายนอกทุกข์กายได้แก่ว่าร่างกายของคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วมันไม่ใช่ว่าจะเจริญวัยใหญ่โตไปอย่างเดียวมันมีความแก่ความชราก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นทุกข์อันสำคัญเมื่อบุคคลผู้ใดเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นในร่างกายสังขารแล้วเป็นทุกข์ตลอดเวลาเมื่อมันทุกข์ขึ้นมาไม่ใช่เหมือนคำพูดท่านว่าทุกข์อย่างนั้นทุกข์อย่างนี้เมื่อมันยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่าเมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วความเจ็บมันไม่เลือกเวลามันเจ็บตลอดไปถ้ามันไม่รุนแรงก็หายไปถ้ามันรุนแรงเอาจนถึงตายเป็นทุกข์นั้นไม่ใช่ว่าตายแล้วมันเป็นทุกข์เมื่อมันตายหมดลมจริงๆมันไม่ทุกข์มันหมดแล้วจิตมันหนีไปที่อื่นแล้วมันทุกข์อยู่ก็ตอนจิตใจเรายังคลองอยู่ในร่างกายสังขารนี่แหละแต่ว่าที่ท่านว่าตายเป็นทุกข์นั้นคือว่าก่อนจะถึงวาระสุดท้ายความตายมันเจ็บมากกว่าที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยที่ยังไม่ตายหายนี่แหละมันจนหายไม่ได้จนอยู่ไม่ได้มันเหมือนไฟไหม้บ้านแล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรร่างกายสังขารนี่ใกล้มันจะตายถึงสุดท้ายนะมันเจ็บแต่ว่าเจ็บที่สุดอะไรมันถึงที่สุดมันอยู่ไม่ได้มันก็สุดเรียกว่าตายให้เรากำหนดภาวนาให้รู้เรื่องว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้มันเป็นไปด้วยทุกข์อย่าไปมองเห็นว่ามันเป็นสุขพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสว่าทุกขังอริยสัจจังทุกเป็นของจริงก็ทุกคนที่เกิดมาแล้วทุกมันเป็นของจริงมันมีอยู่ในกายในจิตนั้นเรียกว่าทุกข์เพราะกิเลสราคะโทสะโมหะเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่วนร่างกายนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วชราพยาธิมรณะมันคอยเบียดเบียนอยู่เสมอแต่ร่างกายนี้ถ้าคนเราเยียวยาพยาบาลก็หายบ้างไม่หายบ้างเป็นธรรมดาบั้นสุดท้ายมันเอาจนแตกจนตายร่างกายนี้ไม่ใช่หายพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเอากิเลสในใจให้มันหายไปกิเลสความโกรธมีมากน้อยเท่าไรเมื่อใจเราสงบตั้งมั่นแล้วก็เพียรละกิเลสความโกรธนั้นให้หมดไปกิเลสความโลภโลภะตัณหาในจิตใจคนเราไม่มีที่พอพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีความดิ้นรนวุ่นวายในจิตใจของมนุษย์นั่นแหละมันเป็นทุกข์ในจิตในใจนี่แก้ได้มันทุกข์เพราะตัณหาทุกข์เพราะจิตไม่สงบตั้งมั่นทุกข์เพราะจิตไม่มีปัญญาวิชาความรู้จึงไปยึดไปถือเอาเมื่อยึดถือเอาสิ่งใดสิ่งนั้นมันก็เป็นเหตุแห่งความทุกข์ถ้าจิตไม่ยึดถือทุกข์ทั้งหลายมันก็ดับไปอย่างความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นในร่างกายสังขารนี้ถ้าหากว่าเรามายึดว่าโลกประขันก้อนธาตุดินน้ำไฟลมนี้เป็นตัวเราเป็นของเราหน้าตาชื่อเสียงเหล่านี้เป็นตัวเรามันก็เป็นทุกข์ถ้
ถ้าหากมาเห็นว่าร่างกายสังขารนี้เมื่อเกิดมาแล้วมันมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาหรือความเจ็บไข้ไม่พ้นมันเกิดมีขึ้นก็ภาวนามองให้เห็นว่ามันธาตุมันเจ็บทำไมจิตไปยึดถือเอาถ้าจิตไม่ยึดถือเอาความทุกข์มันก็อยู่ในร่างกายสังขารไม่มาอยู่ในจิตทีนี้เมื่อจิตหลงไปยึดไปถือว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเราเราเจ็บเราไข้เราสบายเราไม่สบายก็เป็นทุกข์ขึ้นมาอันความยึดถือนี่อย่าว่าแต่ในร่างกายสังขารตัวตนของเราเลยแม้คนอื่นสัตว์อื่นสิ่งอื่นก็พาให้ตัวเราเป็นทุกข์ได้ถ้าไปยึดถือในที่ใดมันก็เป็นทุกข์ในที่นั้นสิ่งที่นอกกายของเราออกไปมันคนละคนแต่ว่าถ้าหาว่าจิตเราไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์มาถึงดวงใจอย่างว่าสามีภรรยาลูกเต้าหลานเหลนพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราถึงขั้นพัดพรากจากกันไปมันเป็นคนละตัวทำไมคนเราจึงไปทุกข์นั่นแหละคือว่าตัวอุปทานไปยึดถือเอาเมื่อไม่รู้จักปล่อยวางยึดถือเข้ามาแล้วมันก็เป็นทุกข์เพราะความรักความชอบพอใจคนที่เรารักชอบพอใจก็ไม่อยากให้มันตายอยากให้อายุยืนยาวคราวไกลอยู่ชั่วฟ้าดินสลายถ้าคนเราเกลียดเราชังคนไหนอยากให้เขาตายไปอันนี้คือว่ามันไม่เที่ยงธรรมความจริงนั้นความเที่ยงธรรมก็อยู่ที่ว่าคนเรานั้นเขาเกิดมาเองเขาแก่มาไปเองเขาเจ็บไข้เขาตายไปเองปล่อยให้มันตายไปตามหน้าที่ถ้าหากว่าเราโกรธให้คนใดคนหนึ่งก็ไม่ต้องไปฆ่าไปตีให้เขาตายไม่ต้องไปเบียดเบียนให้เขาตายภายใน100 ปีนี่แหละเขาก็ตายไปเองตัวเราก็ตายภายใน100 ปีคนอื่นก็ตายภายใน100 ปีอย่าไปเบียดเบียนกันให้พากันอยู่เย็นเป็นสุขภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจสบายดีกว่าถ้าเราไม่ภาวนาในจิตในใจแล้วความทุกข์ความเดือดร้อนมันก็บังเกิดมีขึ้นถ้าเราภาวนาจิตใจสงบระงับเพ่งเล็งให้เห็นว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลายอันมาเป็นตัวตนของเรานี่ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปดูแต่ตัวเราเกิดมาในโลกชาตินี้เกิดมาทีแรกตัวน้อยนิดเดียวอาศัยบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าช่วยเลี้ยงดูรักษาให้เมื่อเวลาเด็กๆมันก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปมันแสดงความไม่เที่ยงนั่นเองจนกระทั่งมาเวลานี้ความไม่เที่ยงอันนั้นมันก็ปรากฏการออกมาให้ปรากฏอยู่เมื่อคนเรามันเจริญใหญ่โตเต็มที่แล้วมันก็เข้าความชำรุดทรุดโทรมเรียกว่าความแก่ความชราลงไปมันก็เป็นไปตามหน้าที่อย่างนี้แม้เราจะบอกว่าร่างกายสังขารของข้าพเจ้านี่อย่าได้แก่อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้และอย่าได้ตายเลยข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เจ็บเมื่อถึงเวลามันเจ็บมันก็เจ็บถึงเวลามันตายมันก็ตายไม่ใช่เราจะเป็นใหญ่นะว่าไม่ให้เจ็บมันก็หยุดไม่ให้ตายมันก็ไม่ตายไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาเราจะต้องรู้เท่าทันภาวนาแก้ไขใจของเราไว้ไม่ต้องไปแก้ที่รูปร่างกายรูปร่างกายนั้นแก้ไม่ได้แต่ท่านก็ให้ดูแลรักษามันไปชั่วระยะหนึ่งเหมือนพระพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วยังเหลือมีชีวิตอยู่แต่ว่ากิเลสความโกรธโลภหลงในจิตใจของพระองค์เลิกละตัดได้ละกิเลสพร้อมทางวาสนาแล้วไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของพระองค์แต่พระองค์ก็ยังมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่สัตว์โลกช่วยโปรดสั่งสอนอยู่มาในโลกอีกได้45 ปี45 พรรษาจึงได้ดับขันธ์เข้าสู่นฤพานที่กรุงกุสินาราชที่นิพพานพระพุทธเจ้าดังนั้นเราทุกคนที่เกิดมาสุดท้ายภายหลัง
ยังมีพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เราให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอุบายที่จะทำให้จิตใจสงบระงับนั้นมีมากมายหลายอย่างหลายประการแต่ว่าที่ท่านสอนว่าให้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธในใจนี่คือยึดเหนี่ยวเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์แม้องค์ของท่านจะดับขันธ์เข้าสู่นฤพานก็เป็นเฉพาะองค์ของท่านพระธรรมวินัยคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ชี้แจงไว้ยังมีอยู่ถ้าเราประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเราทุกคนก็จะยังบุญบารมีของเราให้แก่กล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับในนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี้อย่าพากันท้อแท้อ่อนแอในหัวใจจงเพียรพยายามอยู่ในหัวใจพุทโธเป็นที่พึ่งของเราธัมโมเป็นที่พึ่งของเราสังโฆเป็นที่พึ่งของเราคำว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่เจริญอยู่ในใจโดยเฉพาะสังโฆนั้นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ภาวนาผู้ทำความเพียรละกิเลสองค์ไหนผู้ใดละกิเลสละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสได้เด็ดขาดผู้นั้นก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าไม่เลือกว่าคฤหัสถ์ผู้คนภิกษุสามเณรก็ได้ชื่อว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้จะไปสู่พระนิพพานถ่ายเดียวไม่กลับกอกหลอกลวงอยู่ในโลกอันนี้สำคัญคำว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ามันตัวเราผู้กราบผู้ไหว้ผู้ภาวนานั่นแหละถ้าภาวนาไม่ท้อถอยใจของเราจะเป็นพระอริยสงฆ์สาวกขึ้นมาได้ถ้าเราเลิกละความโกรธความโลภความหลงให้มันเบาบางลงไปแล้วก็ละสกายทิฏฐิความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดกายยึดจิตเหล่านี้แหละอย่ามาหลงยึดอยู่ถืออยู่ให้เห็นว่าร่างกายสังขารนี่ก็ธาตุดินธรรมดานั่นเองธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนั่นเองอีกไม่นานไม่ถึง100 ปีร่างกายสังขารนี่ก็จะถึงขั้นแตกดับไม่ควรที่จะมายึดเป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นเมื่อผู้ใดละกายสักกายะความยึดกายถือกายความยึดหน้าถือตาความยึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของเราในจิตใจนี้ออกไปจิตใจแจ้งชัดขึ้นมาได้ในจิตใจก็ชื่อว่าละสังโยชน์3ประการได้สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาความสงสัยในมรรคในผลในทานในศีลในภาวนาก็หมดไปศีลพัตตปรามาสคือว่าทำอะไรปฏิบัติอย่างไรก็ยึดอยู่ในศีลในวัดคือไม่รู้จักปล่อยวางนั่นเองผู้ใดมารู้จักปล่อยวางรักษาเอาแต่จิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ไม่ให้จิตใจดวงนี้เป็นทุกข์เป็นร้อนในที่ทั้งปวงมาสงบตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติประจำหัวใจของเราอยู่สิ่งนี้ชื่อว่าเป็นทางหนึ่งที่จะประพฤติปฏิบัติได้เพราะว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นไม่ใช่สถานที่ปฏิบัติมันเป็นการปฏิบัติภายในดวงใจแล้วใจนั้นก็ต้องมาดูร่างกายสังขารของเราร่างกายโลกประขันนี่มันมีชราความแก่มีพยาธิความเจ็บไข้มีมรณะความตายขวางหน้าเราท่านทั้งหลายอยู่ถ้าเราไม่กำหนดพิจารณาเมื่อสิ่งเหล่านี้มาถึงเข้าจิตใจที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่ภาวนาอยู่ในหัวใจก็จะมาเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราแก่เราชราเราจะตายความจริงการเกิดการตายมันเป็นเรื่องธาตุทั้งสี่ธาตุดินมันตายธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันแตกมันตายไปส่วนหนึ่งต่างหากจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจของเรามันไม่ได้ตายจิตมันไม่ตายถ้าหากว่าจิตของเรานั่นแหละทำแต่บาปอกุศลต่างๆตายแล้วมันก็ไปตกนรกอเวจีเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะการทำบาปของตัวเองถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วก็ตั้งจิตเจตนาอยู่ในทานบารมีการให้การบริจาค
เป็นการเสียสละความตระหนี่เหนียวแน่นผูกพันอยู่ในใจของเราออกไปถ้าหากว่ากิเลสยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในสัตว์ในบุคคลหายไปก็ชื่อว่าทานบารมีมันเต็มขึ้นมาศีลบารมีเว้นจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มกินสุราเมลัยเป็นต้นนี่คือว่ารักษาศีลเหล่านี้ก็คือว่าให้เรารักษาพอใจเรารักษาแล้วบาปเหล่านี้ก็ไม่เกิดมีขึ้นทุกไปในอนาคตการก็จะไม่มีถ้าเราฆ่าสัตว์ฆ่าคนอยู่เวรภัยก็บังเกิดมีขึ้นถ้าเราเป็นคนลักขโมยอยู่เวรภัยมันก็เกิดขึ้นถ้าเราประพฤติผิดในกามอยู่เวรภัยมันก็เกิดขึ้นถ้าเราโกหกพกลมเวรภัยก็เกิดขึ้นถ้าเรากินเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนก็จะมีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นแก่ตัวของเราท่านจึงให้ละเสียอย่าไปทำอย่าไปดื่มอย่าไปบริโภคเมื่อเราภาวนาพุทโธอยู่ในดวงใจธัมโมอยู่ในดวงใจสังโฆอยู่ในดวงใจจิตใจของเราก็จะมีความรู้มีความฉลาดมีความสามารถอาหารขึ้นไปโดยลำดับจนถึงขั้นตัดละกิเลสความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหาในจิตใจของเราให้หมดไปสิ้นไปได้ฉะนั้นเราอย่ามามัวลังเลสงสัยในข้อวัดปฏิบัติต่างๆอยู่ว่าเราประพฤติปฏิบัติจะเป็นไปได้ไหมไม่ได้ไหมก็คือว่าตั้งใจลงไปภาวนานึกพุทโธรวมใจให้ได้ถ้ารวมใจได้มันก็ง่ายขึ้นถ้าเราไม่รวมใจเราไปเชื่อสังขารมารกิเลสมารมันอยู่ในใจนั้นมันก็ไม่ยอมให้ทำเพียงแต่ว่าเราจะทำความเพียรภาวนาละกิเลสในใจมันก็พูดไปก่อนว่าไปก่อนแล้วสังขารเหล่านั้นว่าเราเป็นคนบุญน้อยวาสนาน้อยจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างไงมันก็ว่าไปคือมันลัดทางไม่ให้เราทำความดีไม่ให้เราภาวนาพุทโธพุทโธนั่นแหละอย่าไปเชื่อไปหลงเราเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่ามนุษย์ทุกคนทำได้ปฏิบัติได้ถ้าตั้งใจให้มั่นคงแล้วก็ทำได้ไม่เป็นของยากไม่เป็นของเหลือวิสัยมันเหลือวิสัยอยู่ที่เราไม่ทำถ้าเราตั้งอกตั้งใจทำปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่ในจิตในใจไม่ท้อถอยวันหนึ่งข้างหน้าเดือนหนึ่งข้างหน้าปีหนึ่งข้างหน้าอาจสามารถจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานใครจะรู้ได้นอกจากตัวเราเองบุญบารมีเก่าที่เราทำมาหนึ่งบุญบารมีใหม่เราก็ตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำโดยเฉพาะแล้วการภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจนี้ไม่ได้มีอะไรสิ้นเปลืองไม่ต้องอะไรมากมายพุทโธอยู่ที่ไหนใจเราอยู่ที่นั่นเสียงพุทโธพุทโธอยู่ที่ไหนก็ให้เหมือนหนึ่งว่าพระพุทธเจ้ามาเตือนเราให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงๆให้สงบจิตใจลงไปไม่ต้องแช่สายไปในที่ต่างๆให้พากันรวมจิตใจอันนี้เข้ามาภายในดวงจิตดวงใจของตนให้ประกอบกระทำอยู่เสมอเพราะว่าการทำอยู่เสมอให้ต่อเนื่องกันไปอันนี้แหละได้ชื่อว่ามันเกิดผลขึ้นมาได้อย่างว่าเราทุกคนบุญบารมียังอ่อนอยู่ถ้าเราทำอยู่เสมอบุญบารมีที่อ่อนมันก็ค่อยแก่ขึ้นไปโดยลำดับแต่ว่าถ้าผู้ได้บำเพ็ญบารมีแก่กล้ามาแล้วก็เป็นทางที่ดีขึ้นคือว่าจิตใจจะได้เฉลียวฉลาดสามารถตัดบ่วงห่วงอะไรกิเลสตัณหาในใจของเราได้ก็จะได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพานพระนิพพานไม่ใช่อยู่ท้องฟ้าป่าหิมพานต์ที่ไหนพระนิพพานมันอยู่ที่จิตพระวัฏนิพพานมันอยู่ที่ใจถ้าใจของใครละกิเลสความโกรธให้หมดไปละกิเลสความโลภให้หมดไปละกิเลสความหลงให้หมดไปใจมันก็ถึงนิพพานนิพพานมันก็อยู่ที่ใจองค์ทรงตรัสโปรดไว้ทั้งมวลทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ท่านก็สอนว่าให้น้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่ใจนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่นพระอริยสงสาวก
ที่ได้สำเร็จมรรคผลถึงแล้วซึ่งนิพพานก็ให้น้อมนึกลำลึกเข้ามาให้มาอยู่ในใจของเรานี้ไม่ให้ส่งใจไปที่อื่นส่งใจไปที่อื่นไม่ถูกถ้ารวมใจเข้ามาภายในนี่ถูกต้องเพราะหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นท่านให้รวมจิตรวมใจน้อมจิตน้อมใจเอาจิตเอาใจเข้ามาภายในจะเห็นได้ว่าในหลักพระธรรมท่านให้เอาใจให้มารู้ที่ใจให้มารวมที่ใจให้มาอยู่ที่ใจให้มาละกิเลสในใจในใจของคนเรานี่แหละกิเลสนั้นท่านว่าก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนก็กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะอันเราทุกคนได้สัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่ทุกวันมันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันมีอยู่ที่ตัวนี้การภาวนาก็คือรวมจิตรวมใจเข้ามาให้สงบตั้งมั่นอยู่ในกายวาจาจิตของเราไม่ให้ไปอยู่ที่อื่นเมื่อน้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่นี้ดวงจิตผู้รู้มีความรู้ความเห็นได้ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็ให้รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในขณะนี้เวลานี้แม้ในจิตของเรานั้นจะมีความขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ใดๆก็ตามเมื่อมาถึงเวลาทำจิตทำใจของเราให้สงบระงับต้องละวางปล่อยทิ้งคนอื่นผู้อื่นว่าเขาอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรเราอารมณ์อย่างนี้ก็ต้องละทิ้งไม่ต้องไปเอามาเป็นอารมณ์เอาจิตใจของเราดวงเดียวใจคนอื่นความสรรเสริญคนอื่นความนินทาคนอื่นไม่ต้องเก็บเข้ามามนุษย์คนเราที่เกิดมาในโลกไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกทำดีเขาก็นินทาว่าชั่วได้ทำชั่วเขาก็นินทาว่าดีได้สรรเสริญเยินยอว่าดีได้อันความดีชั่วมาจากคนอื่นนั้นเราอย่าไปสนใจให้มาเอาบุญกุศลอันมีอยู่ในจิตในใจของเราคือทำใจของเราให้สงบตั้งมั่นไม่ให้ไปยึดหน้าถือตาไม่ให้ไปยึดตัวถือตนไม่ให้ไปยึดสมมุตินิยมอันใดอันเป็นวิสัยของโลกเราจะแก้กิเลสละกิเลสได้จะไปละกิเลสหมดในโลกก่อนนั้นมันไม่ได้ต้องละกิเลสในใจใจนี่มันเป็นตัวกิเลสเป็นมารร้ายอยู่ภายในได้แก่จิตไม่สงบจิตไม่ตั้งมั่นจิตโลเลกิเลสโลเลไม่เลิกละคำว่าจิตโลเลกิเลสโลเลนั้นเมื่อตาเห็นรูปมันก็เกิดโลเลขึ้นมาคือถ้ารูปนั้นเป็นรูปขี้โทษกุดถังเป็นรูปที่ไม่สวยไม่งามเป็นรูปที่ไม่ต้องตาต้องใจกิเลสของตัวเองแล้วก็ไม่พอใจไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินอะไรทุกอย่างมันยุ่งไปหมดนั่นคือว่าตัวกิเลสมันเป็นอย่างนั้นจึงให้พากันทำจิตทำใจให้วางเฉยพุทโธอยู่ในใจนี้ธัมโมสังโฆพระองค์สอนว่าโยภายในนี้อะไรทั้งหมดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอันอยู่สบายภายในใจออกไปแล้วอย่าได้ยื่นมือยื่นใจออกไปถ้าใจมันออกนอกไปก็มีแต่ทุกข์ทางนั้น
โลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ทุกข์นั้นเปรียบเหมือนอย่างร้อนหรือว่าไฟเหมือนโลกเรานี้เป็นไฟลุกอยู่อย่างนั้นละใครไปหาไฟมันก็ร้อนโลกสมมุตินี้คือว่าเป็นไฟราคะเป็นไฟโทสะเป็นไฟโมหะลุกเป็นเปลวโพลงอยู่ในหัวใจมนุษย์คนเราถ้าดับถ้าภาวนารวมจิตรวมใจพุทโธอยู่ในจิตในใจให้มันลึกซึ้งอยู่ภายในไม่ออกมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนแล้วจิตใจก็เย็นสบายพุทโธอยู่ภายในพุทโธพุทธะถ้าอยู่ภายในใจของเราจริงๆแล้วนั่งก็สบายยืนก็สบายเดินไปมาที่ไหนก็สบายเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตใจพุทธะพุทโธนั้นมันมีอยู่ในตัวคนเราทุกคนแต่เราไม่รู้จักไม่อยู่กับจิตกับใจภายในนี้ดวงพุทธะพุทโธมันมีอยู่เราไปโยกับกิเลสความโกรธคือความไม่พอใจกับใครกับสัตว์ตัวไหนจิตใจมันก็ออกไปรับเอาเรื่องราวเหล่านั้นอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรอันนี้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนให้พากันละทิ้งเสียมาทำจิตทำใจในเวลานี้ให้มีความเยือกเย็นสบายตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจเรียกว่าโยในใจเรียกว่าอยู่ภายในถ้าโยภายในแล้วสบายใจได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูไหนก็ใจสบายทางนั้นเพราะว่าอยู่ในใจไม่โยนอกใจออกไปถ้าโยนอกใจก็เปรียบอุปมาเหมือนว่าฟ้าลงฝนตกคนไม่มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่ก็ย่อมเปียกฝนเมื่อเปียกฝนแล้วมันก็ย่อมหนาวย่อมสะท้านเป็นไปในสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่างนั่นแหละคือว่าคนใจไม่สงบไม่ภาวนาไม่มีสิ่งนึกน้อมเตือนใจไว้ใจมันก็วิ่งไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกย่อมไม่มีที่สิ้นสุดอะไรก็ตามให้เรารวมจิตรวมใจให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ภายในความทุกข์ความสุขอันใดอันเป็นวิสัยของโลกมันก็มีอยู่ในโลกนี้ถ้าใจเรามีความมุ่งมั่นปั้นใจอยู่ในสมาธิภาวนานั่งก็ภาวนาอยู่ยืนก็ภาวนาเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาอยู่ตาหูจมูกลิ้นกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ให้จิตใจสงบตั้งมั่นพิจารณาถึงหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอมันเต็มไปด้วยทุกข์มันมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องจะสุขจิตสุขใจนั้นมันยากอยู่เว้นเสียแต่ผู้ใดมาเห็นทุกข์เห็นโทษในโลกนี้แล้วก็มาทำใจให้สงบตั้งมั่นไม่มีตัวอุปทานออกไปยึดหน้าถือตายึดตัวยึดตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวกูของกูปล่อยวางได้หมดออกไปแล้วจิตใจก็เย็นสบายอยู่ที่ไหนก็ใจสบายคือว่าอยู่ในภาวนาใจมันภาวนานึกน้อมเห็นอยู่ในใจเป็นจิตใจไม่มีโลภะโทสะโมหะนั่นแหละท่านว่าเป็นจิตใจที่เย็นสบายเมื่อมันยังไม่ถึงขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตามพุทโธในใจของเราให้นึกให้น้อมไว้เวลาอารมณ์สัญญากิเลสตัณหากระทบกระเทือนออกไปกับคนอื่นเราก็ให้ระงับดับไว้ไม่ต้องไปเพ่งเล็งคนอื่นว่าทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้
อันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมดาโลกเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเรานั้นจะให้เหมือนกันหมดงามเหมือนกันหมดไม่ให้มีตาบอดตาเหลตาเหลวไม่มีเนี่ยมันเป็นไปหมดทุกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรามีสมบัตินี้มาก็เพราะบุญกุศลเก่าเราทำมาจึงได้ร่างกายดีใจดีจิตใจสำคัญคนเราถ้าใจเสียแล้วเสียหมดทุกอย่างเขาเรียกว่าคนใบ้คนบ้าเสียจริตผิดมนุษย์นะคือว่าคนใจเสียใจเสียคือมันใจเสียแล้วมันก็ร้อนไหม้เป็นไฟมอดนรกอยู่ในตัวในใจใครทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายใดๆมันก็เก็บมาเป็นอารมณ์นั่นแหละคือคนใจเสียคนใจเสียใจไม่ภาวนาคนภาวนาแล้วไปไหนมาไหนกับพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีที่พึ่งภายในอยู่ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกคือภาวนาอยู่ทุกลมหายใจนั่นแหละนี่แหละเราท่านทั้งหลายการปฏิบัติภาวนานั้นท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลาเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังเวลาความสุขมาถึงเข้าเราจะไปเอาความสุขในความสรรเสริญเยินยอมักมีสีสุขอย่างเดียวแต่เราหารู้ไม่ว่าความสุขมีที่ไหนความทุกข์ก็มีที่นั่นโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ